อาร์เมเนียเคยเป็นอาณาจักรที่สำคัญในภูมิภาคคอเคซัสซึ่งมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานหลากหลายตั้งแต่ยุคก่อนคริสต์ศตวรรษที่ 1จึงสามารถพบเห็นแหล่งโบราณสถานและโบราณวัตถุตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคกลางจำนวนมากอยู่ทั่วประเทศแน่นอนว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมากกว่าพันปีที่สำคัญของอาร์เมเนียยังคงยืนหยัดอยู่ข้ามเวลาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันพวกเรา Cross Cutting Journey ออกเดินทางทริปนี้ในประเทศอาร์เมเนียและจอร์เจียเพื่อไปสัมผัสและทำความรู้จักทั้งในเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมรวมถึงเชิงสังคมและผู้คนที่เราได้พบเจอระหว่างทางยังมีสถานที่และเรื่องราวมากมายที่เรายังไม่เคยรู้ซึ่งควรค่าทำความเข้าใจและเพิ่มเติมประสบการณ์มาออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับเช้าวันใหม่ในช่วงปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิพวกเรายังอยู่ที่เมืองเยเรวานเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศอาร์เมเนียโดยนัดหมายกับไฮและมาตินด้านหน้าตึกที่พักซึ่งพวกเราขอให้ไฮพาไปแวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆก่อนจะออกเดินทางไปตามจุดหมายของวันนี้เอาปะก็ได้ใช้好ใช้อันเดียว3 days, 5 days, 10 days. He knows what he wants. For me, like May to October is all many months. เนื่องจากอาร์เมเนียเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆจึงใช้เวลาไม่มากนักอย่างจุดหมายของพวกเราในวันนี้ก็อยู่ห่างจากเมืองเยเรวานออกไปเพียง40 กิโลเมตรเท่านั้นรถของพวกเรามุ่งหน้าออกไปทางทิศตะวันออกสู่เมืองโคไทที่ตั้งของวิหารเก็กฮาร์ดและวิหารกานีซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกที่สำคัญในอาร์เมเนียเมืองโคไทนั้นตั้งอยู่บริเวณภูมิภาคตอนกลางของประเทศอยู่ในที่ราบอารารัตด้านตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีภูเขาโอบล้อมอยู่ทุกทิศโดยเฉพาะเทือกเขาเก็กฮัมที่เคยระเบิดมากว่าหลายพันปีก่อนและยังมีแม่น้ำสายสำคัญ3 สายที่พาดผ่านทั้งแม่น้ำอารักแม่น้ำฮัสดานและแม่น้ำอาซัดที่ไหลสู่เมืองกานีอีกด้วยภูมิประเทศจึงเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามตามประวัติศาสตร์นั้นอาณาเขตพื้นที่ของเมืองในปัจจุบันเคยเป็นพื้นที่ของเมืองไอรารัตแห่งอาณาจักรอาร์เมเนียโบราณโดยในบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับบริเวณภูมิภาคนี้มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 1 และ 2โดยถูกผลัดเปลี่ยนปกครองโดยกษัตริย์และตระกูลขุนนางของอาณาจักรอาร์เมเนียโบราณ
ก่อนจะถูกปกครองโดยเปอร์เซียตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 และตกอยู่ภายใต้การยึดครองของเซลจุก มองโกและชาวเติร์กในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 15 อารามเกกฮาร์ดนั้นถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 4 โดยนักบุญเกเกอรีเดอะอิลลูมิเนเตอร์ผู้นำศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่ในอาร์เมเนียเป็นคนแรกจนกษัตริย์แห่งอาณาจักรอาร์เมเนียในยุคนั้นยอมรับศาสนาคริสต์เป็นชาติแรกของโลกจุดที่ตั้งเดิมนั้นอยู่บริเวณแอ่งน้ำในถ้ำจึงเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าไอริวังหรืออารามถ้ำต่อมาในศตวรรษที่ 9 อารามแห่งแรกนั้นถูกทำลายลงโดยชาวเปอร์เซียที่มายึดเมืองต่อมาได้มีการก่อสร้างและต่อเติมวิหารหลักขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1215 ภายใต้การอุปถัมภ์ของพี่น้องซาคาเร่และอีวานแม่ทัพแห่งราชินีทามาแห่งจอร์เจียซึ่งสามารถยึดเอาพื้นที่ส่วนใหญ่ของอาร์เมเนียกลับคืนมาจากพวกเติร์กได้ประตูทางเข้าของวิหารนั้นมีขนาดไม่ใหญ่โดยด้านบนประตูจะเห็นการแกะสลักลวดลายลงบนหินเมื่อก้าวเข้าสู่ภายในวิหารก็สัมผัสถึงความขลังแห่งศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในการแกะสลักถ้ำหินจนกลายเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ภายในแบ่งเป็นห้องน้อยใหญ่มากมายเกินกว่าที่คิดเมื่อดูจากภายนอกจุดเด่นคือบริเวณโถงใหญ่ของวิหารซึ่งมีเสาหินค้ำยันเพดานถ้ำแท่นบูชาแสงเทียนที่จุดส่องสว่างไสวการแกะสลักหินภายในวิหารแห่งนี้นั้นมีอายุตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 13 หรือราว 800 ปีก่อนและด้วยเพดานที่สูงทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดนอกจากนี้ตรงโดมเพดานยังมีช่องกลมเปิดรับแสงสว่างและอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในวิหารอีกด้วยศิลปะการแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงบนหินรวมถึงอัฐิของนักบุญและนักบวชสำคัญที่เก็บรักษาไว้ทำให้วิหารแห่งนี้มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 13 โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่าขานว่าหลังจากที่องค์พระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนม์แล้วยูดาห์หนึ่งในอัครสาวกได้นำหอกที่ใช้แทงพระเยซูจนสิ้นพระชนม์มาเก็บรักษาไว้ที่วิหารแห่งนี้แต่ก็น่าเสียดายว่าในปัจจุบันนั้นหอกนั้นได้หายสาบสูญไปแล้วแต่อย่างไรก็ดีวิหารถ้ำหินแห่งนี้ก็ถูกเรียกขานว่าเก็กฮาร์ดอาวังหรือวิหารแห่งหอกจนกลายเป็นสถานที่แสวงบุญของคริสตชนชาวอาร์เมเนียรวมถึงผู้ศรัทธาจากเมืองอื่นๆมาตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาและในปีคริสต์ศักราช 2000 วิหารถ้ำหินเก็กฮาร์ดแห่งนี้ก็ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก UNESCO World Heritage เป็นที่เรียบร้อยอยากไปเลย จากวิหารเก็กฮาร์ดพวกเราออกเดินทางกันไปต่อที่เมืองกานีที่ตั้งของวิหารกานีซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 10 กิโลเมตรโดยไฮบอกกับพวกเราว่ามีที่แห่งหนึ่งที่แนะนำให้ไปแวะชมอยู่ระหว่างทางที่พวกเราจะไปพอดีนั่นคือ Symphony of Stones หรือ Symphony แห่งศิลาเป็นอนุสรณ์สถานทางธรรมชาติที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำอาซัดในพื้นที่หมู่บ้านกานีและบริเวณช่องเขากานีหรือกานีกอชช่องเขาอายุหลายล้านปี
ซึ่งสร้างสรรค์ให้เกิดเสาหินบะซอลต์รูปหกเหลี่ยมและห้าเหลี่ยมสมมาตรขนาดใหญ่ เรียงรายกันอยู่บนหน้าผาก่อตัวห่อหุ้มเนินเขาทั้งลูกไว้จนดูผ่านๆเหมือนเป็นการคุมสร้างงานด้วยวิศวกรและเครื่องมือที่มีมาตรฐานเพราะความสมมาตรอย่างน่าทึ่งซึ่งธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้นั่นเองและเมื่อเราได้หยุดฟังเสียงที่ผสมผสานระหว่างเสียงลำธารเสียงลมที่มากระทบกับผาหินมันเหมือนกับการได้ฟังบทเพลงซิมโฟนีที่บรรเลงด้วยวงออร์เคสตราธรรมชาติซึ่งช่วยบำบัดจิตใจให้สงบนิ่งอย่างบอกไม่ถูกเลยครับจากบทเพลงซิมโฟนีแห่งศิลาพวกเราออกเดินทางไปสู่จุดหมายสุดท้ายของวันและนั่นจะเป็นจุดหมายสุดท้ายของการเดินทางในประเทศอาร์เมเนียก่อนเดินทางไปต่อที่ประเทศจอร์เจียในช่วงเวลาที่เหลือของทริปนั่งรถมาไม่นานพวกเราก็มาถึงที่วิหารกานีวิหารกานีเป็นสถาปัตยกรรมแนวกรีกโรมันเพียงแห่งเดียวในอาร์เมเนียมีลักษณะโครงสร้างและสัญลักษณ์ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในยุคก่อนที่อาร์เมเนียจะรับเอาศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติอย่างไรก็ดีช่วงเวลาในการก่อสร้างนั้นยังไม่ชัดเจนและเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตามมุมมองของนักประวัติศาสตร์ชาวอาร์เมเนียนส่วนใหญ่เชื่อว่าวิหารแห่งนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราชที่ 77 หรือเกือบ 2,000 ปีก่อนในรัชสมัยของพระเจ้าทูริทาเดสที่ 1 แห่งอาร์เมเนียเพื่อใช้เป็นเทวสถานของเทพเมียร์เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และแสงสว่างตามอิทธิพลของลัทธิโซโรอัสเตอร์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 4 กษัตริย์ทิริตาเดสที่ 3 แห่งอาร์เมเนียได้รับเอาศาสนาคริสต์มาเป็นศาสนาประจำชาติสถานที่สักการะของศาสนานอกรีดทั้งหมดต้องถูกทำลายคงเหลือแต่วิหารกานีเพียงแห่งเดียวที่รอดพ้นโดยไม่ทราบสาเหตุในการยกเว้นแต่แท่นบูชาด้านนอกของวิหารและรูปปั้นของลัทธิในห้องใต้ดินถูกถอดออกไปหมดและมีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นพระราชวังฤดูร้อนแทนต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1679 วิหารแห่งนี้พังทลายเนื่องจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และถูกทิ้งร้างไปแต่ก็ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ในปีคริสต์ศักราช 1974 ในยุคที่ถูกปกครองโดยสหภาพโซเวียตด้วยการนำชิ้นส่วนวิหารเดิมมาประกอบเข้ากับชิ้นส่วนใหม่จนงดงามดังที่เห็นวิหารแห่งกานีตั้งอยู่บนขอบผารูปสามเหลี่ยมอันสวยงามของบริเวณหุบเขาเอวานหน้าผาสูงชันซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,396 เมตรเมื่อมองลงไปจะเห็นลำธารแม่น้ำอาซัดและเทือกเขาเรียงรายแบบพาโนรามาเป็นทัศนียภาพที่งดงามซึ่งติดตึงอยู่ในใจของผู้มาเยือนอย่างพวกเรา
หลายครั้งการเดินทางไปเปิดประสบการณ์พบเจอผู้คนและสถานที่ใหม่ๆซึ่งเราอาจไม่เคยรู้จักและไม่มีข้อมูลอะไรมากมายกับช่วยเติมเต็มความคิดความรู้สึกบางอย่างภายในใจของเราได้และอีกครั้งที่พวกเราบอกกับตัวเองว่าต้องหาโอกาสกลับมาที่นี่อีกให้ได้ Cross Cutting Journey